วัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับเมนูผักดอง3รสเพิ่มโปรไบโอติกนะครับแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันซึ่งดีกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมากนะครับเมนูนี้มาดูกันนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างก็เบื้องต้นก็จะเป็นตัวผักต่างๆนะครับก็จะมีตัวหัวไชเท้านะครับหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับตัวมะละกอนะครับมะละกอดิบหั่นเป็นบางๆหน่อยนะครับจะมีลวดลายหรือไม่มีลวดลายก็ได้นะครับมีตัวหอมแดงนะครับเป็นลูกๆนะครับเป็นลูกๆเล็กๆนะครับมีแตงกวานะครับแตงกวาคว้านเม็ดออกนะครับมีดอกกระหล่ำนะครับมีพริกชี้ฟ้าแดงนะครับไม่เอาเม็ดเพิ่มความเผ็ดร้อนนิดหน่อยแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับตัวผักดองนะครับมีพริกหยวกเขียวนะครับหรือพริกหนุ่มนะครับไม่เอาเมล็ดนะครับแล้วก็มีแครอทนะครับหั่นบางๆหน่อยนะครับจะได้ทานได้ง่ายนะครับมีลวดลายก็ได้ไม่มีลวดลายก็ได้นะครับประมาณนี้ในส่วนผสมของน้ำผักดองนะครับก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับ1ถ้วยมีน้ำส้มสายชูหมักนะครับ1ถ้วยเช่นกันนะครับตัวนี้ก็ดีมากเพิ่มโปรไบโอติกนะครับแนะนำให้ใช้เมนูน้ำส้มสายชูหมักนะครับมีน้ำเปล่านะครับ1ถ้วยนะครับเช่นกันมีเกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับเกลือก็คร่าวๆมีประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นตัวโถนะครับสำหรับที่เราจะใส่ผักดองนะครับตัวโถเนี่ยก็แล้วแต่เลือกใช้กันได้นะครับโถแก้วกระปุกแก้วต่างๆก่อนนำมาใช้เนี่ยต้องนำไปฆ่าเชื้อก่อนนะครับผมฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยการต้มประมาณ20นาทีนะครับต้มฆ่าเชื้อ20นาทีแล้วก็มาผึ่งให้แห้งนะครับแล้วก็นำมาเตรียมไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็นำผักนะครับมาเลี้ยงใส่ขวดก่อนนะครับก็ใส่ลงไปนะครับตามชอบสลับสีได้นะครับผักไม่ต้องหนามากนะครับค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆนะครับตามชอบหรือจะคลุกรวมแล้วก็เทใส่เลยก็ได้นะครับในความเป็นจริงแล้วอันนี้ผมทำให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับเวลาเราทำทานเองเราก็หั่นแล้วก็คลุกรวมส่วนผสมเลยก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ในขวดโหลเลยก็ได้นะครับจะง่ายขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผักดองสีสันหน้าตาประมาณนี้ตัวพื้นที่ว่างเนี่ยเดี๋ยวก็จะถูกแทนที่ด้วยน้ำดอง3รสนะครับที่ต้มมาเดือดๆร้อนๆนะครับเราก็จะเทใส่ไปเลยนะครับตอนนี้เหลืออีกขวดหนึ่งนะครับผมใส่ให้ครบเลยแล้วกันใส่ได้ตามชอบนะครับชอบผักอันไหนไม่ชอบผักอันไหนเราก็ใส่ไปนะครับอันไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่จะให้ดีก็ควรทานผักให้หลากหลายนะครับประมาณนี้นะครับขวดเล็กหลังจากนั้นเรามาเตรียมตัวทำน้ำกันนะครับตัวน้ำผักดองนะครับมาเตรียมทำน้ำผักดองกันนะครับเริ่มต้นนะครับก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ1ถ้วยนะครับหลังจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะครับ1ช้อนโต๊ะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูหมักนะครับตามลงไปนะครับ1ถ้วยตวงนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับ1ถ้วยตวง
หลังจากนั้นก็ค่อยๆคนนะครับให้น้ำตาลละลายไปด้วยระหว่างรอให้ตัวน้ำดอง3รสเนี่ยเดือดนะครับเราก็ช่วยคนไปด้วยนะครับให้กระจายตัวแล้วก็ละลายเร็วขึ้นนะครับไม่ยากครับสูตรนี้เน้นให้เป็นสูตรที่สะดวกแล้วก็ทำง่ายนะครับมีวิธีการทำหลากหลายรูปแบบครับผักดองมีทั้งแบบลวกก่อนลวกหลังนะครับอันนี้เหมาะสมกับทำทานที่บ้านก็คือทำง่ายด้วยแล้วก็เตรียมง่ายด้วยหั่นผักให้สะอาดฆ่าเชื้อขวดต้มน้ำแล้วก็กรอกใส่ขวดเลยนะครับกลิ่นก็จะหอมดีด้วยนะครับตัวน้ำส้มสายชูหมักจะมีกลิ่นรสที่ชวนทานอาหารนะครับตัวโปรไบโอติกเนี่ยช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระแล้วก็ป้องกันมะเร็งได้มีส่วนช่วยทำให้เจริญอาหารด้วยนะครับถ้าสังเกตดูพวกอาหารดูหนังเกาหลีอย่างเงี้ยแทบจะบนโต๊ะอาหารเนี่ยมีแต่ผักดองทั้งนั้นเลยนะครับหรือว่าอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับก็มีแต่ผักดองนะครับล้วนแต่ดีกับสุขภาพทั้งนั้นนะครับอันนี้ถ้าเป็นทางพวกเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเช่นชาวกรีกหรือประเทศกรีกเนี่ยก็ทานอย่างเงี้ยผักดองเยอะมากครับมะกอกดองผักดองต่างๆนะครับมีส่วนช่วยให้อายุยืนทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นญี่ปุ่นก็อายุยืนที่ชาวกรีกก็อายุยืนทั้งนั้นนะครับเพราะว่าทานพวกผักดองที่มีโปรไบโอติกเยอะนะครับก็เคี่ยวให้เดือดนะครับให้เดือดพ่านๆหน่อยเดือดนานนิดนึงนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับอันนี้ผมใช้เตาอินดักชันก็อยู่สักประมาณไม่ถึง10นาทีนะครับประมาณ10นาทีได้โอเคเมื่อเดือดได้ที่เรียบร้อยนะครับพ่านดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะกรอกใส่เหยือกนะครับแล้วก็เอามาเทใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เมื่อกี้ได้ตัวน้ำ3รสมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะกรอกใส่ขวดโหลที่มีผักไว้นะครับผักที่เราจัดเตรียมไว้แล้วนะครับก็ใส่ให้ท่วมนะครับง่ายๆเท่านี้เลยครับผักดอง3รสเพิ่มโปรไบโอติกเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผักดองสีสันหน้าตาน่าทานมากครับหลังจากนั้นเราก็จะปิดฝานะครับทั้งขวดแล้วเข้าฝาเนี่ยเราฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ผักดองประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งพักไว้ให้เย็นนะครับพักไว้ให้จนเย็นเลยนะครับดูในพื้นที่สะอาดแล้วก็ไปวางไว้นะครับพอเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการปิดฝาเสร็จเรียบร้อยก็นำเข้าตู้เย็นนะครับประมาณ24ชั่วโมงนะครับก็คือ1วันนะครับในช่องธรรมดานะครับหลังจากนั้นพอครบ1วันแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำมาทานได้เลยชิมดูก่อนก็ได้นะครับว่ารสชาติชอบพอไหมถ้าต้องการให้เข้มข้นมากกว่านั้นก็เป็นอีก1วันก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผักดอง3รสนะครับเพิ่มโปรไบโอติกเสริมภูมิคุ้มกันถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ